สวัสดีครับผมมี SD card reader มารีวิวชม2ตัวนะครับฝั่งทางซ้ายเป็นตัวราคาถูก159 บาทนะครับฝั่งทางขวา280นะทางซ้ายจะเป็นอุปกรณ์ดูเหมือนจะรุ่นเก่าเป็น USB 2นะครับส่วนทางขวาเนี่ยเป็น USB 3 แล้ว USB-C นะข้างซ้ายเป็น 3 in 1 ข้างขวาเป็น 2 in 1 นะครับมาดูข้างซ้ายก่อนตัวนี้ก็ราคาถูกดีเป็น USB 2 ความเร็ว480 เมกะบิต per sec นะครับเนี่ยตัวนี้ก็สเปคมาตรฐานสำหรับอุปกรณ์ที่ยังใช้รุ่นเก่าอยู่นะครับมาดูตัวของเขาใกล้ๆจะมีให้เสียบ2อย่างคือ micro SD แล้วก็ SD แบบไซส์มาตรฐานไซส์ใหญ่ตัวนี้ก็จะมีไฟโชว์นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น USB-A จุดเด่นของรุ่นนี้คือสามารถที่จะใช้งานกับพอร์ต Micro USB ได้เนี่ย Micro USB รุ่นเก่านะอุปกรณ์ที่ยังเป็นพอร์ต Micro อยู่นะครับก็ใช้ได้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น USB-C นะแต่ความเร็วเขาก็ไม่สูงเท่าไหร่ตัวนี้เป็นพลาสติกก็เลยราคาถูกนะครับตัวเนี้ยแต่ก็ใช้งานได้ดีตามปกติเลยเอาไว้พกพาสะดวกนะครับก็เหมือนตั้มไดร์เลยนะครับฝั่งทางขวาตัวนี้จะดูดีกว่าหน่อยตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยเนี่ยฟังเสียงแข็งๆแน่นๆดูดีมากนะครับจับแล้วรู้สึกเย็นเจี๊ยบเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น Micro SD ตัวนี้ก็เป็น SD ขนาดใหญ่เหมือนกันคล้ายๆกันเสียบการ์ดได้2ชนิดเหมือนกันนะครับแต่ก็ทำออกมาคนละวัตถุประสงค์คนละเกรดนะครับตัวนี้ก็เป็น USB-A ฝั่งนี้เนี่ย USB-A สวยๆเลยฝั่งทางขวาก็จะเป็น USB-C สวยเช่นเดียวกันตัวทางขวาที่ราคาแพงเนี่ยจะมีที่ห้อยสายสามารถห้อยสายได้ด้วยนะครับแล้วก็ในการเสียบใช้งานผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยแน่นหนึบดีนะครับด้านในก็น่าจะออกแบบมาดีค่อยๆเสียบเข้าไปปุ๊บแน่นมากเนี่ยครับเปี้ยเลยนะครับส่วนตัวที่เป็นพลาสติกนี่ก็จะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าโอเคสังเกตดูใกล้เคียงกันแต่ก็ตัวนี้จะหลวมกว่านิดนึงนะครับโดยความชอบเนี่ยผมชอบตัวนี้ดูดีกว่าราคาแพงกว่านะครับลองทดสอบการใช้งานอ่านเขียนรุ่นที่เป็นพลาสติกนะครับผ่าน USB-A นะผมจะ Copy หนัง MP4 เข้าไปยังตัวการ์ดนะครับความเร็วเท่าที่เห็นก็อยู่ประมาณ15หรือ16เมกะไบต์ per sec นะครับใช้เวลาประมาณ2นาทีอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้การ์ดรีดเดอร์ก็กำลังเขียนข้อมูลลงในการ์ดอยู่นะครับมีความเร็วปรับขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นประมาณ20หรือ21เมกะไบต์ per sec ผมจะลองเอาการ์ดรีดเดอร์มาเสียบกับมือถือนะตัวนี้เป็นมือถือ Android ใช้ง่ายดีนะครับเป็นเครื่องใหม่ของผมจะเสียบ USB-C เข้าไปเลยนะครับไฟก็จะติดตอนนี้ไฟกระพริบแล้วครับสังเกตดูเขาก็จะเจอ USB แบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปข้างในได้นี่จะเจอไฟล์เมื่อสักครู่นะครับลองเล่นดูโอเคมาแล้วครับพร้อมเล่นนะครับก็ตอนนี้สังเกตดูเราเล่นผ่านตัวการ์ดนะผ่านตัวการ์ดรีดเดอร์ไปยังมือถือนะครับใช้งานได้ดีนะถือว่านิ่งๆเลยเพียงพอกับการดูการทรานสเฟอร์ข้อมูลในระดับหนึ่งนะครับดูหนังได้ก็ถือว่าโอเคแล้วอ่านแบบออนไลน์แบบนี้เลยนะเรียลไทม์เลยนะครับดูจากการ์ดเลยนะลองทดสอบใช้งาน SD card ตัวนี้นะครับที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะค่อนข้างดูเย็นมือเลยนะครับดีมากผมจะใช้ USB-A ฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะเอา USB-C ไปเสียบกับมือถือนะครับลองเสียบกับโน้ตบุ๊กนะครับโอเคสังเกตดูจะมีไฟอยู่ตรงนี้นะขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ในโน้ตบุ๊กขึ้นว่าเจอแล้วนะครับในโน้ตบุ๊กก็จะขึ้นเป็นไดร์ J นะครับแบบนี้แล้วก็เห็นข้อมูลในตัวที่เป็น TF card หรือ Micro SD เดิมที่ผมใส่หนังเอาไว้นะครับตัวนี้ผมจะลอง Copy อีกเรื่องหนึ่งนะจากคอมพิวเตอร์ไปยังตัวการ์ดรีดเดอร์แล้วก็เขียนลงการ์ดนะครับหูเร็วมากการ์ดเขาเร็วแล้วก็ตัวนี้เป็น USB 3 นะครับความเร็ว80เมกะไบต์ per sec เร็วต่างกันเยอะมากเร็วปี๊ดเลยสำหรับตัวนี้นะครับเยี่ยมมากๆเลยจากนั้นก็เอาตัวที่เป็นการ์ดรีดเดอร์มาเสียบกับมือถือเพื่อที่จะลองเล่นหนังที่อยู่บนการ์ดนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นอลูมิเนียมอลลอยนะ280 บาทนะครับถือว่าเยี่ยมเลย
เสียบลงไปแบบนี้เลยนะผมเปิดให้ใช้งานตัวที่เป็น USB-C ได้แล้วนะครับก็เสียบด้านไหนก็ได้ผมก็จะเสียบเข้าไปดื้อๆแบบนี้เลยไฟติดไหมไฟติดแล้วครับตรงนี้นะตรงนี้ไฟติดแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้บอกว่าเจอแล้วด้วยในมือถือบอกว่าเจอเราก็เปิดโปรแกรมไฟล์ครับตัวจัดการไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะโอเคถ้าเขาเจอเขาก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับตัวนี้เรียกดูนี่นะครับขึ้นมาแบบนี้เลยอุปกรณ์ USB นะครับเปิดเข้าไปก็จะเจอหนังอยู่2เรื่องเนี่ยครับจะมีเรื่องเดิมกับเรื่องใหม่ผมจะเปิดเรื่องนี้เลยนะเปิดออนไลน์แบบนี้เลยดูจากการ์ดเลยนะครับการ์ดรีดเดอร์ก็เนี่ยอ่านอยู่ไฟกระพริบอยู่นะเนี่ยแล้วก็เป็นซีรีส์จีนแนวตั้งนะครับเนี่ยดูจากการ์ดเรียลไทม์เลยถือว่าเยี่ยมเลยนะจริงๆเขาอ่านเขียนเร็วอยู่แล้วรุ่นนี้80 MB/s นะครับเท่าที่เราวัดเมื่อสักครู่นะถือว่าเยี่ยมเลยความเร็วดีมากรู้สึกชอบเลยครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้ครับราคา280 บาทแล้วได้ความเร็วได้ตัวที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยตัวนี้เย็นดีแล้วก็น่าจะทนด้วยนะถือว่าเยี่ยมเลยไม่ร้อนครับระบายความร้อนดีมากแค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา SD card reader ขนาดพกพานะครับถ้ายังไม่มี2รุ่นนี่แหละที่ผมใช้แล้วก็ลองทดสอบเทียบกันแล้วรู้สึกว่าต่างกันพอสมควรถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการพอร์ตที่เป็น micro USB ตรงนี้นะครับก็ข้ามไปเล่นรุ่นนี้ดีกว่าตัวนี้ทางซ้าย159ทางขวา280ทางขวาเนี่ยรู้สึกว่าใช้งานได้ดีความเร็วต่างกันนะทางซ้ายเท่าที่ทดสอบเมื่อสักครู่ก็อยู่ที่ความเร็วประมาณ16 เมกะไบต์เปอร์เซกคือเร็วสุดแล้วนะประมาณนี้นะครับตัวทางขวาเนี่ยความเร็วกับ USB 3 จะอยู่ที่80 เมกะไบต์หลายเท่าเลยก็ยืนยันครับตัวนี้ทดสอบแล้วสามารถ Copy หนังขนาดไฟล์ MP4 1.3 กิกได้ภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงนาทีด้วยนะปื๊ดแล้วก็เสร็จเลยนะครับตัวนี้คุ้มค่าดีผมเชียร์ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่จำเป็นต้องใช้แบบ Micro USB แล้วก็ไม่ได้ต้องการของถูกเท่าไหร่ก็เป็นตัวทางขวานะครับแต่ถ้าจะถูกจริงๆ119 บาทก็ทางซ้ายนะตัวทางขวา280ก็ถือว่าคุ้มค่าตัวนี้ดีกว่าผมเชียร์ตัวนี้นะครับข้ามไปเล่นตัวที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยก็น่าจะทนกว่าแน่ๆนะครับ